นี่นะครับรีโมทสัญญาณการขโมยนี่ล็อกแบบมีเสียงนะครับผมกด1 ครั้งมันก็จะร้องครับผมตี2 ครั้งจะร้องดังแล้วก็มันมี4 ตัวครับผมกดล็อกคลายล็อกแล้วก็กดเรียกรถแล้วก็สตาร์ทรีโมทครับผมกด2 ทีครับติดแล้วระดับก็ดับที่ริมก่อนครับกดสตาร์ท2 ทีครับกดจิ้ม2 ทีครับสตาร์ทรีโมท1 2ติดแล้วราคาไม่แพงครับผมไม่ถึง1,500ครับรวมค่าแรงแล้วอันนี้รถผมเองครับผมเพิ่งออกได้เดือนเดียวล็อกเงียบนะครับผมถ้าคนมาโดนรถมันจะไม่ร้องก็เหมือนสัญญาณขโมยทั่วไปครับผมที่ลงขายในเน็ตในเฟซในอะไรเวลาโดนรถมันจะขึ้นแค่ไฟถ้ามีคนไปเปิดเปิดที่เบ้ากุญแจแล้วบิดไปที่ออนปุ๊บรถมันถึงจะร้องครับที่ล็อกเงียบเมื่อเราคลายล็อกระบบมันจะคืนไฟมาใช้จ่ายในระบบรถครับผมสมมติว่าเรากุญแจเราสตาร์ทไปอย่างเงี้ยคนสตาร์ทไปมองเห็นแล้วเรากดล็อกรถแล้วรถมันจะตัดระบบไฟให้ดับทันทีครับจะร้องก่อนพอร้องแล้วรถดับครับผมพอเราปลดล็อกมันก็ระบบมันก็จะคืนให้มาไม่แพงครับทั้งหมดนี้รวมค่าแรงติดตั้งครับผม1,450 บาทครับถ้าราคาปกติก็ทั่วไปก็แล้วแต่ยี่ห้อกล่องนะครับผมถ้าเป็นยี่ห้อกล่องของออโตรุสเฉพาะกล่องเฉยๆก็1,600ครับอันนี้ก็ใช้ทั่วไปก็ถือว่าใช้ได้ครับผมอันนี้ผมรวมค่าติดตั้งให้แล้ว1,450 บาทแต่ถ้าไปที่อื่นนะก็รวมเกือบ1,600นะครับรวมค่าแรงเขาคิด200ครับผมค่าแรงผมคิดแค่100 เดียวพอครับสนใจติดต่อมาได้ครับผมรับติดมอไซค์ทุกรุ่นครับผมทุกรุ่นบิ๊กไบค์มันเป็นยามาฮ่าซูซูกิ R15 CVR ครับผม NMAX XMAX พอซ่าทุกรุ่นครับผมทุกค่ายมอไซค์ครับผมมีทุกรุ่นค่าแรงก็ตามความยากง่ายของรถครับผมตามการรื้อการต่อครับผมถ้าอย่างพวกเวฟตระกูลเวฟตั้งแต่เวฟ110เวฟ125ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ยผมคิดค่าแรงแค่100 เดียวครับผมแต่ถ้าเป็นคันอื่นถ้ารถใหญ่ๆถ้ารื้อยากหน่อยก็ตามที่รื้อครับต่อยากต่อง่ายเป็นพวก TC เยอะขึ้นไปครับผมถ้า TC เยอะขึ้นไปก็ผมสั่งกล่องมันก็ราคามันก็จะแพงขึ้นไปด้วยครับมีหมดทุกระบบครับระบบที่เป็นรีโมทสั่นก็มีเราล็อกปิดเสียงไว้ล็อกปิดเสียงกด2 ครั้งอย่างนี้แต่ตอนนั้นมันจะเป็นระบบรีโมทจะเป็น LVD ถ้ามีคนไปโดนรถรีโมทมันจะสั่นครับสั่นแล้วมันจะร้องแต่มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งตัวนั้นเฉพาะค่ากล่อง 3,000ตัวนี้1,000 กว่าบาทครับเป็นแค่ธรรมดาครับผมทั่วไปแต่ล็อกปิดเสียงได้ครับผม